festival. Do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you do? You do you wanna? Do you wanna? Ah, what you gonna be when you grow up? Will you be president of a worldwide company? Maybe you will be the Queen of Spain. Ah, yeah. Perhaps you'll find the cure for everything, or invent a new pill that will grow us wings. Or maybe you'll be exactly like your mom. Oh, do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna? Do you wanna? Do you wanna? What you gonna be when you grow up? About the designated driver of a fire truck, or maybe you will be an astronaut in space. Or maybe you'll be the next American Idol, or the author of a book with a bestseller title. Or maybe you'll be exactly like your dad. Oh, do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you do? You do you wanna? Do you wanna? How about an NFL quarterback like Brett Favre, or a race car driver like Dale Earnhardt, or a doctor or a scientist of genes? Or you could be a rock star, or the president, or a lawyer, or a chef, or anything. But for now, just be yourself. Oh, do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you do? You do you wanna? Do you wanna? Oh, do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna? Do you wanna? Do you wanna? Oh, do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna be? Do you wanna? What do you wanna? Do you wanna?เมล็ดพืชลูกพ่อมีอะไรให้ลูกนะมีอะไรครับพ่อมันคือเมล็ดพืชเป็นการเริ่มต้นเพียงปลูกในเมล็ดพืชในดินที่ดีและมันเติมน้ำแล้วก็ปลูกในที่ที่มีแสงแดดแล้วลูกก็จะได้เห็นจักขอบคุณครับพ่อดูนี่สิฉันได้อะไรมาดูนี่สิฉันได้มาจากพ่อเป็นเมล็ดพืชไหนล่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยอยู่ในมือฉันไงดูเหมือนก้อนหินนะมันคือเมล็ดพืชมันดีตรงไหนอะเล็กมากไม่เห็นจะมีประโยชน์สำหรับอะไรเลยมันดีแน่ๆถ้ารู้จักดูแลและเอาใจใส่นะไม่เห็นจะดีสำหรับอะไรเลยพ่อบอกฉันว่าต้องเอาเมล็ดพืชใส่ไว้ในดินแล้วให้อยู่ในที่ที่มีแสงแดดนิดหน่อยฮ่าและเติมน้ำว้าวอ๋อเห็นไหมไม่อยากเชื่อเลยลองชิมแอปเปิ้ลไหมได้เลยว้าวขอบใจนะฉันเชื่อแล้วว่าพ่อของเธอพูดถูกความสำเร็จเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเสมอด้วยการดูแลเอาใจใส่ เรื่องของปลาเจ้าปลาที่กลัวน้ำปลาทั่วไปมักอาศัยอยู่ด้วยกันในน้ำเราจะพบเห็นมากมายในทะเลสาบหรือตามบ่อน้ำต่างๆเจ้าพวกปลาชอบเล่นน้ำอย่างมากในแต่ละวันต่างรอคอยที่จะได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียนมีเพียงเจ้าปลาฟรีเบิร์ดที่แปลกและแตกต่างจากเพื่อนๆที่ปกติชอบเล่นน้ำกันเจ้าฟรีเบิร์ดกับกลัวน้ำมันอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านน้อยบนเกาะเล็กๆใจกลางทะเลสาบพัดเดิลแต่มันก็ไม่เคยออกมาเล่นใกล้น้ำเลยบ่อยครั้งที่เจ้าปลาฟรีเบิร์ดมองออกไปที่ทะเลสาบพัดเดิลจากหน้าต่างในห้องนอนที่ตัวเองนอนทุกๆวันในตอนเช้าเจ้าปลาฟรีเบิร์ดเฝ้ามองดูแสงไฟระยิบระยับดังเต้นรำเล่นคลื่นในตอนเย็นของแต่ละวันเจ้าปลาน้อยจะรอคอยเฉดสีต่างๆของแสงอาทิตย์จางหายไปกับระลอกคลื่นที่ห่างไกลน้ำในทะเลสาบแลดูใสน่ารื่นรมแต่แฝงด้วยความน่าพิศวงเจ้าฟิลเบิร์ดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรอยู่ใต้น้ำยิ่งเจ้าฟิลเบิร์ดไม่รู้วิธีการว่ายน้ำและพอสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ยิ่งทำให้เจ้าปลาน้อยหวาดกลัวที่จะลงว่ายน้ำเป็นอย่างมากในบางคืนหลังจากพระอาทิตย์ตกเจ้าฟิลเบิร์ดมักจะนอนเล่นบนเตียงและสร้างฝันที่น่าหวาดกลัวนอนกลัวฝันร้ายที่ตัวเองจินตนาการขึ้นมาบ่อยครั้งที่มันฝันไปว่าตัวเองกำลังเรียนว่ายน้ำเพื่อให้ตัวเองสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆนอกเหนือจากบ้านบนเกาะกลางน้ำเจ้าฟรีเบิร์ดผู้น่าสงสารเล่นน้ำด้วยความคึกขนองได้สาดน้ำอย่างแรงจนน้ำขึ้นจมูกเข้าไปในดวงตาและปากของมันมันตื่นขึ้นท่ามกลางความฝันเหล่านี้ขยับคลีบและเดินต่อแตะอย่างรวดเร็วเพื่อไปเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวเองให้แห้งเจ้าปลาน้อยกลัวที่จะล้มตัวลงนอนโดยปราศจากชุดว่ายน้ำและผ้าขนหนูในวันหนึ่งขณะเจ้าฟิลเบิร์ดมองออกไปนอกหน้าต่างมันมองไปที่ทะเลสาบพัดเดิลมันเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติและนั่นคือเจ้าปลาอีกตัวที่ดูไม่ต่างจากมันกำลังผุดว่ายโผล่จากน้ำในขณะที่เจ้าปลาตัวนั้นว่ายดำลงไปในน้ำฟิลเบิร์ดจำได้ว่ามันก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันในฝันและน้ำก็เข้าจมูกดวงตาและปากของมันเมื่อคิดได้ดังนั้นเจ้าฟิลเบิร์ดรีบไปเอาผ้าขนหนูและเดินต่อแตะไปช่วยเจ้าปลาตัวนั้นทันทีเมื่อเจ้าปลายังดำน้ำอยู่และยังไม่โผล่ขึ้นเหนือน้ำเจ้าฟิลเบิร์ดรีบว่ายกลับบ้านเพื่อจะหยิบชุดว่ายน้ำชุดดำน้ำหน้ากากและครีบเท้าก่อนที่ฟิลเบิร์ดจะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่มันได้กระโดดลงไปในน้ำเพื่อจะช่วยชีวิตเจ้าเพื่อนปลาที่มันเพิ่งเจอและในทันทีที่เจ้าฟิลเบิร์ดกระโดดลงไปในน้ำมันจึงรู้ตัวโดยทันทีว่ามันเป็นปลาที่กลัวน้ำราวกับฝันร้ายเจ้าฟิลเบิร์ดพยายามสะบัดครีบอย่างแรงไปมาโดยทันทีเจ้าปลาฟิลเบิร์ดรู้สึกขำขันจี้เส้นไปกับความจั๊กจี้จากฟองน้ำใต้ท้องของมันมันได้สบตากับเพื่อนปลาเจ้าปลาตัวนั้นหันมายิ้มให้ฟิลเบิร์ดและบอกว่าอย่าได้หวาดกลัวไปเลยนะฉันก็เป็นปลาเช่นเดียวกับเธอเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถอยู่ในน้ำได้เช่นเดียวกับฉันแค่เพียงถอดเจ้าสิ่งต่างๆที่เธอสวมใส่อยู่ไม่อยากจะมาว่ายน้ำกับฉันเหรอเจ้าฟิลเบิร์ดเริ่มคิดถึงสิ่งที่เจ้าเพื่อนปลาพูดถึงเขารู้ดีว่าเจ้าเพื่อนปลาที่ช่างเหมือนตัวเขาพูดถูกมันเลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำฟิลเบิร์ดรู้แล้วว่าการที่หวาดกลัวไปก่อนในสิ่งที่ตนไม่รู้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่กลัวอีกต่อไปแล้วฟิลเบิร์ดหยุดสะบัดครีบมันเริ่มรู้สึกงี่เง่าที่สวมชุดว่ายน้ำชุดดำน้ำหน้ากากและครีบเท้าในที่สุดเจ้าปลาฟิลเบิร์ดตัดสินใจถอดชุดเหล่านั้น และลงไปว่ายน้ำกับเพื่อนปลานับจากวันนั้นฟิลเบิร์ตกับเจ้าเพื่อนปลาได้ว่ายน้ำด้วยกันในทะเลสาบพัดเดิลเวิร์ดและได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไปเจ้าก้อนหินกับเจ้าหุ่นสีฟ้าช่างเป็นวันที่สวยงามฉันจะออกไปเดินเล่นก่อนนะเฮ้ยเธอระวังบ้างเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนขอโทษจ้าฉันคือเจ้าก้อนหินเธอเป็นใครน่ะฉันคือหุ่นสีฟ้าแล้วเจ้าหุ่นน้อยอยากจะมาเล่นกับฉันไหมไม่ได้เจ้าเป็นหุ่นทำมาจากก้อนหินเจ้าตัวสกปรกและตัวกลมเจ้ามาจากพื้นดินไม่มีเพื่อนคนไหนอยากให้เจ้ามาเล่นด้วยเจ้าสกปรกและตัวกลมเจ้ามาจากพื้นดินไม่มีเพื่อนคนไหนอยากให้เจ้ามาเล่นด้วยเจ้าสกปรกและตัวกลมเจ้ามาจากพื้นดินไม่มีเพื่อนคนไหนอยากให้เจ้ามาเล่นด้วยเจ้าสกปรกและตัวกลมเจ้ามาจากพื้นดินไม่มีเพื่อนคนไหนอยากให้เจ้ามาเล่นด้วยฮ่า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 โอ้ยฉันเจ็บที่หน้าเจ็บที่หน้าก็ไปนอนพักก่อนฉันเจ็บที่หน้าไม่เอาไม่นอนพักใครช่วยฉันทีถึงแม้พวกเราเป็นหุ่นแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้มากเฮ้หุ่นอย่างเราไม่มีแขนฉันไม่ต้องการจมูกช่วยด้วยบางทีฉันช่วยเจ้าได้นะเจ้าหุ่นก้อนหินเจ้าไม่เหมือนพวกเราเจ้าไม่ได้เป็นหุ่นฟ้าและสี่เหลี่ยมเหมือนพวกเราอยู่ไกลๆเลยนะแต่ฉันมีแขนสองข้างมีมือและมีนิ้วนะดูซิว่าฉันจะช่วยเธอได้อย่างไรขอบใจนะขอโทษนะที่ฉันพูดไม่ดีกับเธอเรามาเป็นเพื่อนเล่นกันนะได้สิมาเล่นไล่จับกันมั้ยไม่เอาเจ้าสีแดงนั่นแค่หยอกเล่นนะ คุณทำได้อย่างไร It's not hard to make a rocket that flies. You'll need cardboard rolls and some extra cardboard, measuring tools, scissors, pencils and markers, straws, glue, something for a nose cone, tape, and parachute materials like plastic bags and strings. First, mark 4 points on the cardboard roll where you will draw lines for gluing on tail fins. You can use the edge of a door. Mark an extra line between two of the fin lines to attach a straw for launching. Then measure and cut out 4 tail fins from the extra cardboard. You will also need to cut and roll some cardboard to mount an engine cartridge inside the bottom of the rocket. Attach the engine mount and tail fins with glue, and you're ready to paint. Plastic eggshells make good nose cones, and they can be attached with a rubber band and some duct tape. Cut up a plastic bag. Reinforce the corners with some tape and use string to attach a parachute inside the top of the rocket. Put some wadding inside the top of the rocket. Roll up and insert the parachute. Then place the nose cone on top, and you're ready to launch. For this, you'll need the help of an adult. An engine cartridge and ignition wire need to be inserted into the bottom of the rocket. Launch along a metal rod inserted through the straw, with a battery charge delivered through the cables to the ignition wire. Five, four, three, two, one. Ignition!